ณะเดียวกันนะคะไปดูความเคลื่อนไหวนะทางด้านของผู้นำฮังการีอย่างวิกเตอร์ออร์บานนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเดินทางไปพูดคุยไปพบปะกับอดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคือบางช่วงบางตอนเนี่ยทางด้านของวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยบอกว่าทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเคยพูดว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยชนะศึกเลือกตั้งนะกับการเป็นผู้นำสหรัฐนั้นสิ่งสำคัญก็คือเขาสามารถที่จะปิดฉากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้ประเด็นสำคัญก็คือเขาจะไม่ให้เงินแม้แต่แผ่นเดียวสำหรับการทำสงครามเพราะเขาเชื่อว่ายูเครนเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้หรือว่ายืนหยัดด้วยขาของตัวเองได้ถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาให้เงินรวมไปถึงอาวุธจากทางยุโรปสุดท้ายแล้วเนี่ยสงครามมันก็จะยุติไปขณะเดียวกันนะคะวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยยังมีการชื่นชมโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าเป็นอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาที่ไม่เคยก่อสงครามเลยระหว่างอยู่ในตำแหน่งแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนรักสงบแต่ว่าความคิดต่างๆเนี่ยเขาไม่เคยเก็บเอาไว้ในความรู้สึกของตัวเองอาจจะมีการพูดการเปิดเผยมาตลอดแล้วก็ชัดเจนมาตลอดว่าเป้าหมายของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือนำสันติภาพเนี่ยมาสู่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนและแม้ว่าถ้าในที่สุดแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาเขาก็เชื่อว่าพรรคเดโมแครตพรรคของเขาเองเนี่ยอาจจะมีการขัดขวางเรื่องของพรรคเดโมแครตในการที่มีการจัดสรรงบประมาณในขณะนี้ด้วยค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าเยอรมนีเองนั้นกำลังประสบปัญหาเรื่องของงบประมาณด้านความมั่นคงนะครับมีการรายงานข่าวว่ากระทรวงกลาโหมเยอรมนีนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรลุถึงเป้าหมายของการใช้จ่ายด้านกลาโหมมาตั้งแต่ปี 2565 จนกระทั่งมาปี 2566 แต่น่าจะบรรลุเป้าหมายได้ในปี 2567 อย่างไรก็ดีเยอรมนีก็พลาดเป้าอีกครั้งในปีถัดไปก็คือปี 2568 โดยงบประมาณด้านกลาโหมในปัจจุบันสำหรับปี 2568 นั้นอยู่ที่ 5.2 หมื่นล้านยูโรซึ่งก็น่าจะหมดไปกับค่าจ้างทหารและการซ่อมแซมอาวุธที่มีอยู่แล้วก็จะมีเงินเหลือเพียง500 ล้านยูโรสำหรับการลงทุนในอาวุธชนิดใหม่ซึ่งก็ได้มีการวางแผนไว้อยู่หลายโครงการตามรายงานนั้นระบุนะครับว่าจากการคำนวณงบประมาณด้านกลาโหมของเยอรมนีนั้นควรจะต้องมีการเพิ่มขึ้นมากถึง 6,000 ล้านยูโรเพื่อใช้เป็นเงินทุนสำหรับโครงการใหม่ๆที่วางแผนเอาไว้รวมถึงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการใช้จ่ายของนาโต้ในปีหน้าด้วยทั้งนี้ทางด้านบริส พริสโตริอุสรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ขณะนี้แล้วรวมทั้งยังได้เริ่มหารือเกี่ยวกับกระทรวงการคลังกับวิธีการเพิ่มงบประมาณของกองทัพเยอรมนีด้วยแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จซึ่งทางด้านคริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เคยเสนอแนะให้มีการจัดหาเงินทุนสำหรับการใช้จ่ายด้านกลาโหมเพิ่มเติมด้วยการตัดลดการบริการทางสังคมลงแต่โอลาฟโชนั้นไม่เห็นด้วยและระบุชัดเจนว่าการใช้จ่ายด้านกลาโหมของนาโต้ควรบรรลุถึงเป้าหมายได้โดยไม่ต้องไปริดรอนสังคมขณะเดียวกันทางด้านผู้สื่อข่าวของสหรัฐก็ได้รายงานด้วยโดยการอ้างอิงข้อมูลประมาณการใช้จ่ายของหน่วยข่าวกรองตะวันตกว่าโรงงานผลิตอาวุธป้องกันประเทศในรัสเซียสามารถผลิตกระสุนปืนได้ประมาณ3 ล้านลูกต่อปีซึ่งมากเป็น3 เท่าเมื่อเทียบกับกระสุนจำนวน 1.2 ล้านลูกหรือว่า1.2 ล้านลูกที่สหรัฐและพันธมิตรในยุโรปสามารถผลิตและจัดหาให้กับยูเครนหน่วยข่าวกรองดังกล่าวระบุด้วยเนื่องจากปืนใหญ่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสู้รบในพื้นที่ขนาดใหญ่รัสเซียจึงกำลังสร้างข้อได้เปรียบสำคัญในสนามรบรัสเซียใส่ใจทุกสิ่งที่พวกเขามีในเกมเครื่องจักรสงครามพวกเขาสามารถทำงานได้อย่างเต็มกำลังขณะที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์ว่าการผลิตทางทหารของรัสเซียจะถึงจุดสูงสุดในปีถัดไปก็คือปี 2568 และแม้ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียจะมีข้อได้เปรียบเหนือพันธมิตรที่สนับสนุนยูเครนแต่ในแง่ของการยกระดับภาคกลาโหมและความที่ปูตินนั้นเป็นผู้ที่เป็นเผด็จการต่อไปนั้นเนี่ยบอกว่าตะวันตกนั้นจะมีอำนาจที่ยั่งยืนมากในระยะยาวนี่คือสื่อพยายามที่จะบอกนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าในระยะยาวนั้นเนี่ยตะวันตกก็จะมีอำนาจมากกว่ารัสเซียด้วยครับจากที่เยอรมนีนะคะไปดูความเคลื่อนไหวของสวีเดนกันหน่อยนับตั้งแต่เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนมกราคมจะเห็นว่าผู้บัญชาการทหารบกของสวีเดนเนี่ยเคยออกมาพูดประเด็นเรื่องหนึ่งว่าประชาชนเนี่ยจำเป็นต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยพอไปดูผลสำรวจความคิดเห็นนะคะที่มีการจัดทำโดย MSB หลังจากที่คำพูดของผู้บัญชาการทหารสวีเดนเนี่ยมีความคิดเห็นแบบนี้ปรากฏว่า1 ใน 3ของผู้ตอบแบบสำรวจมีความกังวลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสงครามเนี่ยอาจจะเป็นไปได้โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเลยว่าเขาจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
ล่าสุดนี้นะคะนายเฮร์รี่เซฟผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดวัยเกษียณคนนี้เนี่ยเขาเปิดหลักสูตรการเตรียมความพร้อมด้านวิกฤตมามากกว่า 20 ปีกำลังไปสอนเพื่อนบ้านนะบอกว่าคุณจำเป็นต้องมีการเตรียมสต็อกของที่จำเป็นนะถ้าเกิดว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นอย่างเช่นต้องไปเตรียมอาหารกระป๋องเครื่องกรองน้ำพกพาหรือว่ายารักษาโรคแล้วก็เน้นด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยแนะนำให้ทุกครอบครัวต้องมีการกักตุนเสบียงไว้อย่างน้อย10 วันและต้องมีการเตรียมวิทยุแบบไขลานด้วยจะได้รู้ข่าวสารในยามจำเป็นขณะที่ชาร์ลอตต์เพรนตี้กรอตนิสลาผู้อำนวยการสำนักงานฉุกเฉินพลเรือนแห่งสวีเดนนะคะก็บอกว่าทุกคนวันนี้ต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันประเทศแล้วก็ย้ำว่านอกจากจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของข้าวของแล้วเนี่ยคุณต้องมีสุขภาพที่ดีขณะเดียวกันรัฐบาลยังมีการเตรียมอัปเดตคู่มือหากวิกฤตหรือว่าสงครามมาถึงที่เคยถูกส่งให้กับประชาชนชาวสวีเดนเมื่อปี 61 หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ยกองทัพสวีเดนเองมีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่รัสเซียได้มีการผนวกไครเมียเมื่อปี 57 แล้วก็สวีเดนเนี่ยเริ่มมีการเกณฑ์ทหารนะคะช่วงปี 60 มีการเปิดกองทหารรักษาการบนเกาะออกแลนด์ในทะเลบอลติกในปี 61 แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการใช้จ่ายในการป้องกันหลังจากที่มันมีปฏิบัติการเรื่องของสงครามเกิดขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตเซนแห่งสวีเดนนั้นเดินทางเยือนเบลเยียมเพื่อเข้าร่วมพิธีการเชิญธงชาติสวีเดนขึ้นสู่ยอดเสาของสำนักงานใหญ่นาโต้กลายเป็นสมาชิกของกลุ่มในลำดับที่ 32 อย่างสมบูรณ์โดยธงชาติสวีเดนได้ถูกชักขึ้นไปอยู่ระหว่างธงของประเทศสเปนและทูเคียตามลำดับตัวอักษรทั้งนี้คริสเตเซนและเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ได้มีการออกแถลงความเห็นร่วมกันซึ่งเยนสโตเทนเบิร์กได้บอกว่าหลังจากความเป็นกลางมากกว่า 200 ปีสวีเดนก็เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางทหารที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยินดีต้อนรับสู่นาโต้ยินดีอย่างยิ่งที่มีสวีเดนอยู่ที่นี่เยนสโตเทนเบิร์กนั้นกล่าวเพิ่มเติมว่านี่เป็นวันที่ดีสำหรับสวีเดนและเป็นวันที่ดีสำหรับนาโต้และเป็นวันที่ดีสำหรับความมั่นคงและเสถียรภาพทั่วยุโรปรัสเซียไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วว่าประเทศต่างๆในยุโรปต้องการเลือกเส้นทางใดเพราะตอนนี้สวีเดนและฟินแลนด์ได้เลือกเป็นสมาชิกของนาโต้ได้ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นการเข้าเป็นภาคีของสวีเดนแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าประตูของนาโต้ยังคงเปิดอยู่ไม่สามารถปิดมันได้ทุกประเทศมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตนเองเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเริ่มการรุกรานเต็มรูปแบบเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาต้องการให้นาโต้มีพันธมิตรน้อยลงและควบคุมเพื่อนบ้านได้มากขึ้นเขาต้องการทำลายยูเครนในฐานะรัฐอธิปไตยแต่แล้วเขาก็ล้มเหลวด้านคริสเตเซนนั้นก็บอกว่าตอนนี้สวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ความสามัคคีเป็นแสงสว่างการนำทางของสวีเดนซึ่งในฐานะสมาชิกนาโต้จะมีการแบ่งเบาภาระความรับผิดชอบและความเสี่ยงร่วมกับพันธมิตรสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคของเราไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2แต่ตอนนี้รัสเซียกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในทวีปยุโรปและก็แอตแลนติกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนี่ก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าสวีเดนนั้นเป็นสมาชิกนาโต้อย่างเป็นทางการแน่นอนครับว่าความหวังหนึ่งของสวีเดนนั่นก็คือการเข้าไปขายอาวุธให้กับชาติสมาชิกนาโต้นั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ